สวัสดีครับมาแล้วครับน้ำโขงอีกครั้งนะฮะวันนี้แต่วันนี้อากาศแปรปรวนเหลือเกินครับลมแรงเลยแหละมาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะชื่อครับเป็นมองตกปลาที่สว่างมากเลยเหมาะคักแต่เสียอย่างเดียวมื่อนี้มันลมปลามากินเบ็ดเลยนอนเปเฝ้าเบ็ดเซ้ยเอาเป็นยังครับมือหนาก็มีโอเคฮะพายุมาแล้วนะฮะสุดยอดความน่ากลัวมืดตึ๊บปลาไปกินเม็ดเลยมันนี่มืดมาตะกี้ตกเฉพาะฝั่งลาวนะครับฝั่งไทยมาตกเลยตกมาจากน่าจะเป็นปลากระดิ่งมาเนี่ยแถวนี้บ้านสมสนุกตอนนี้ตกแล้วนะครับฝั่งไทยนี่ฟ้ามัวดินเลยทีเดียวหนาวมากๆมองไม่เห็นภูเขาฝั่งลาวเลยนะครับฝนแรงจัดเลยมานะฮะตัวแรกเขื่อนพอดีตะกี้เข้าลังสาย PE ติดไม้ครับไม่ได้เลยขาดน่าจะใหญ่พอดูเสียดายนะครับหางแดงมาแล้วตัวที่สองตามมาติดใช่ได้ปลาไหลมองครับตัวเมียเกือบโลขาดเบ็ดฟูเรมากวันนี้ขนาดเอ็นหมดใหญ่หนึ่งยังขาดต้องใส่จีของ